ซองบีหมากคิมสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าคบกันมานาน แต่ถึงยังไงความหวานของทั้งคู่ก็ยังไม่ลดลงเลยล่ะค่ะวันนี้เราก็นำภาพความน่ารักของคู่นี้มาฝาก จะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะไปไหนดีคะคุณคิม ค่ะพี่เชียร์ค่ะ ไหนดีครับเดี๋ยว ส่งรถหรือเปล่าคะ เ